ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา